ยุดของใครร้ายคนเลยนะจ๊ะวันนี้เนตตี้กับโอหรือบักส้มโอค่ะวันนี้เราจะพามาดูรถที่เดี๋ยวแป๊บนึงเบาเสียงก่อน วันนี้เราจะพามาดูรถที่มีความพร้อมทั้งรถใหม่แม็กใหม่ยางใหม่และที่สำคัญได้ยินเสียงอะไรไหมคะพร้อมเครื่องเสียงให้ด้วยก่อนที่จะพาไปดูรถนะคะพี่โอขาฝากกดไลค์กดแชร์ให้เนตตี้และก็โอหน่อยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเร็วเดี๋ยวจะพาไปห้องมะม่วงแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูรถที่เปิดเพลงหอมหมกม่วงอยู่นะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ก่อนให้พี่โอแนะนำก่อนว่าเต้นเราอยู่ที่ไหนเราเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเต้นเรานะคะอยู่ที่อำเภอพนมสารคามนะคะจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะคะคุณลูกค้าหาไม่ยากเลยจริงๆนะคะเราจะอยู่เส้น304จะมีโลโก้ใหญ่ๆเลยเขียนว่า SC ยุทธค่ะจะมีเซลล์สวยๆหุ่นแบบว่าบอกเลยว่าถ้าหุ่นดีบอกเลยว่าไม่ใช่เต็นท์นี้แต่ถ้าหุ่นแบบนี้หุ่นมีหุ่นอวบๆแบบนี้ที่นี่แหละค่ะเต้นรถเรานะคะรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะแล้วก็โปรโมชั่นที่นี่นะคะไม่ว่าจะออกรถ90 บาทลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะคะออกรถใช้เงินที่90 บาทกันไปเลยหรือคุณลูกค้าขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณพี่เกษมขอบคุณค่ะคุณพี่เกษมนะคะวันนี้น้องโอจะพาไปดูรถแบบว่าเอาใจคนสายซิ่งสายแซดแล้วก็รถคันแบบว่าราคาไม่แพงด้วยเนาะแล้วก็ผ่อนสบายผ่อนสามารถสูงสุดได้ถึง84งวดนั่นเองนะคุณลูกค้าจ๋าใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยกดไลค์ให้กดแชร์ให้เยอะๆนะมีกี่กลุ่มก็แชร์เข้ามาในกลุ่มมีเฟซตัวเองแชร์ไปที่หน้าเฟซตัวเองขออนุญาตเปิดเป็นสาธารณะให้ด้วยนะจ๊ะรู้จักรถแห่บอกเลยว่ารถแห่ไม่ต้องไปจ้างมาค่ะรถเรานี่เครื่องเสียงตึบเหมาะสำหรับเขาเรียกว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบรักมีใจรักในเสียงเพลงมีใจรักในดนตรีนะคะที่กำลังหารถมือสองอยู่อยากจะมีรถขับและมีเครื่องเสียงเข้าไปด้วยนี่เลยจ้ะได้ยินไหมได้ยินเสียงเพลงไหมเดี๋ยวแอร์ฟังก่อนที่เต็นท์เรานะคะมีโปรโมชั่นมากมายเลยบอกโปรโมชั่นของเราก่อนนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนฟรีไม่ว่าจะเป็นอะไรนะออกอีกสักคันนี้ไหมเจ๊ได้เลยจ้าได้เลยมาออกกับเจ๊เลยจ้าเดี๋ยวเจ๊จัดให้บอกแล้วว่าเจ๊ช่วยทุกคันเจ๊ดันทุกเคสโปรโมชั่นของเราที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนฟรีน้ำมันเต็มถังกล้องติดหน้ารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้รับประกันหลังการขายให้อีก 5,000 กิโลหรือ6 เดือนกันไปเลยยาวๆกันไปเลยนะจ๊ะใครเข้ามาแล้วนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแชร์รัวๆไลค์รัวๆกันไปเลยนะจ๊ะวันนี้วันเสาร์อาจจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนไม่รู้จะทำอะไรหยิบมือถือขึ้นมาเปิดดูเฮ้ยนี่มันไลฟ์สดนี่ว่าไลฟ์สดน้องโอหรือว่าบักสมโอนี่ว่ากดเข้ามาดูเลยแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยกดไลค์กดแชร์ไปด้วยเครื่องเสียงตึ๊บมากบอกเลยว่ารถคันนี้เครื่องเสียงตึ๊บมากราคาแบบว่าโอ้โหแจ่มแมวมากๆเลยจริงๆแล้วก็นักข้องเราไปดูรอบๆคันก่อนเลยดีกว่าสำหรับคันนี้ค่ะกับ Isuzu D-Max นะคะรถคันนี้ปี 2008 นะหรือว่ารถปี 08 นั่นเองคันนี้เป็นตัว Highlander ใช่ไหมคันนี้เป็นตัว Highlander เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีมาพร้อมนี่มาดูก่อนข้างหน้าก่อนบอกเลยว่ารถเรานะคะไฟหน้านี้ไปเรียกว่าขลั่มตรงขลั่มตัดแล้วเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะกระจังหน้เป็นไทเทใครที่เป็นสายไทเทเฮ้ยสายไทเทนะคะนี่เลยจ้ะเหมาะกันจริงๆนะคะรถคันนี้ค่ะ Isuzu D-Max นะคะตอนนี้คันนี้น่าเป็นGo Series นะถ้าจำไม่ผิดไม่น่าใช่หรือเดาผิดนั่นแหละถ้าพูดผิดก็ขอทานโทษด้วยนะจ๊ะคันนี้นะคะรถปี 08 รถคือสวยมากแล้วก็คันนี้ลูกค้าเครดิตดีประวัติดีออกรถใช้เงินที่90 บาทกันไปเลยนะคะ90 บาทกันจริงๆหมุนดูรอบๆรถกันไปเลยค่ะว่าอยากจะรู้ไหมรถเราสวยจริงแค่ไหนสวยขนาดไหนนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยฟังเสียงว่าตึ๊บแค่ไหน
สวัสดีจะให้นะครับผมก็ช่วยๆไปแล้วกันฮะเอาไปครับผมเจ้าบอยพิเศษของสาวก็มีแฟนแล้วนะครับเลยเอามาดูข้างหลังได้เลยจ้ามาถูกกับเราเอาไปเชื่อฉันเคยรักใครมาก่อนก็ไม่รู้ฉันเคยนอนกอดกับใครก็ไม่รู้ฉันเคยมีสิ่งใดโอ้โหฉันก็ไม่รู้ฉันเคยกอดใครแล้วฉันก็ไม่รู้ฉันเคยอยู่ใกล้กับก็ไม่รู้ฉันเคยโอ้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 อีกแบบไหนที่ฉันไม่ได้เก็บไว้เห็นไหมว่ารถเราสวยแค่ไหนสวยขนาดไหนนะคะกับคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max Cab นะคะคันนี้ปี 2008 เครื่องยนต์ 2,500 cc นะคะคันนี้ได้ตัวเป็นตัว Highlander แล้วนะคุณลูกค้าจ๋ารถสวยบอกเลยว่ารถสวยแค่ไหนอยากจะรู้ไหมมาทดลองขับได้ที่นี่เลยจ้ะเราจะบอกราคาแล้วกันนะคะว่าคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่โอ้โหเห็นราคาแล้วบอกเลยว่าคุณต้องไม่พลาดกับรถคันนี้แน่นอนนะจ๊ะราคาอยู่ที่ 320,000 บาทนะคะเงินสดก็ราคานี้ไปเลยค่ะคุณพี่ขาคุณพี่บอกว่าดูไลฟ์สดมาจากน้องโอหรือดูไลฟ์สดบักส้มโอนะคะราคานี่เลยค่ะ 320,000 บาทค่ะคุณลูกค้าจ๋ารถปี 08 ได้เป็นตัว Highlander นะคะแล้วก็มาพร้อมกับเครื่องเสียงตึบๆเงึบๆดึบๆดับๆขนาดนี้นะคุณลูกค้าจ๋ากับราคาที่แบบบอกเลยว่าที่น้องโอบอกราคาไม่แพงจริงๆราคาอยู่ที่ 320,000 บาทนะคะค่างวดสามารถผ่อนสูงสุดได้ถึง84 งวดกันไปเลยค่างวดเริ่มต้นอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนั่นเองแต่ได้รถที่แบบคุณภาพจริงๆนะอยากจะรู้อยากจะทดลองขับมาที่เต็นท์เลยค่ะคันนี้รถสวยจริงๆค่ะคุณลูกค้าอยากจะซื้อสดก็รีบมาจับมาจองกันเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะหรือลูกค้าไม่สะดวกซื้อสดอยากจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะคันนี้จัดไฟแนนซ์ออกรถใช้เงินที่90 บาทเท่านั้นเองนะ90 บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าจ๋าอยากจะรู้ไหมว่าใช้อยากจะรู้ว่าใช้เอกสารอะไรฝากชื่อและเบอร์โทรมาได้เลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าฝากชื่อและเบอร์โทรกันมาได้เลยนะคะเรานะคะในเต็นท์ที่เรานะเต็นท์ที่นี่นะเรามีรถให้ท่านเลือกมากมายเลยเราคัดสรรคุณภาพมาเพื่อคุณลูกค้าเลยจริงๆนะจ๊ะของแถมของเรามากมายเลยนะคะอยากจะได้เป็นเจ้าของมาจับมาจองกับคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max คันนี้นะคะนี่เป็นโกซีรีส์นะถ้าจำไม่ผิดใช่เพราะว่าเป็นสติ๊กเกอร์สีทองน่าใช่โกซีรีส์นะคะสนใจนะคะฝากชื่อและเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะรถคันนี้สวยมากๆบอกเลยว่าถ้าคุณพลาดกับคันนี้ไปนะบอกเลยว่าสวยราคาคันนี้นะบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้อยากจะฟังอีกไหมราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 320,000 บาทค่ะคุณลูกค้าจ๋าเข้าไปดูข้างในอีกทีนึงขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณรัตนาพรขอบคุณมากๆเลยค่ะเซลสวยมากๆค่ะขอบคุณค่ะเข้ามาดูข้างในก่อนมาดูใกล้ๆฝั่งนี้ฝั่งคนขับเดี๋ยวจะรู้ไหมว่ารถเป็นยังไงไปดูเลยจ้ะอันนี้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกหมดแล้วนะจ๊ะพวงมาลัยเห็นไหมสำหรับสายซิ่งนะคะพวงมาลัยนี่จัดหนักจัดเต็มกันมาเลยไม่ว่าจะเป็นหัวเกียร์นะคะหัวเกียร์ใส่เป็นแบบว่าสีแดงเลยนะคะใช่ค่ะแดงมาเลยนะคะหัวเกียร์สีแดงมาเลยนะประตูมีไฟด้วยนะคะทำมันกันคนสาวขอเชิญชวนออกมามวนที่SCลูกค้าอยากดูรถอะไรบอกมาเลยนะจ๊ะตอนนี้ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นสายซิ่งเลยนะพี่โอก็แนะนำรายละเอียดไปเรียบร้อยแล้วใครอยากได้รถคันนี้รีบมาจับมาจองรถเพิ่งเสร็จเพิ่งคลอดออกมาใหม่ๆเลยเรารับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้คุณลูกค้าไปเลยนะจ๊ะ
โยนทิ้งความทุกความสุขออกมาโยกมาโยก อ้าวลูกค้าสนุกสนานกับเราแล้วนะคะ คุณลูกค้าเต้นเราอยู่ที่ไหนอ่ะพี่โอบอกไปแล้วนะก็จะบอกอีกนะจ๊ะเต้นเราอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราก็ไปได้ ถามว่ารถแต่งซิ่งแบบนี้มีเครื่องเสียงแบบนี้แล้วนะคะ เป็นรถที่ได้คุณภาพไหมโอ้โหรับประกันคอนเฟิร์มเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะว่าแต่งซิ่งแบบนี้แล้วมีเครื่องเสียงให้พร้อมแบบนี้แล้วรถของเรามีคุณภาพแน่นอน เรารับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้นะคะรถของเรารถดีการันตีถูกคันจริงใจไม่ย้อมแมวดูอันนี้จัดปาร์ตี้อยู่พี่โอ้โหคนดูขยับมาสิพาชมหมวกเลยมันก็ตกใจเพราะว่าถ้าเราแต่ที่นี่มีความเป็นกันเองนะคะความเป็นกันเองสูงมากก็นะคะอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะเมื่อกี้นี้อาจจะเป็นองค์รงของน้องเนตตี้เองนะคะนะมาหรือยังไม่มีสารคดีล้วนๆองค์รงแล้วแม่จ๋าคุณลูกค้าสนใจนะคะบอกเลยนะคะออกรถที่นี่ใช้เงินที่90 บาทลูกค้าเครดิตดีประวัติดีออกรถใช้เงินที่90 บาทเท่านั้นเองหรือลูกค้าไม่มีประวัติอยากจะเอารถ90 บาทได้ไหมบอกเลยว่าได้เหมือนกันเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษาเรื่องเคสนะคะบอกเลยว่าเนตตี้ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะจ๊ะสนใจนะคะฝากชื่อและเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคุณลูกค้าจ๋าเรามีรถให้ท่านเลือกมากมายหรือบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะกับ Isuzu D-Max Cap คันนี้รถปี 08 นะคะเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีราคาอยู่ที่320,000 บาทค่ะคุณลูกค้าสามารถผ่อนสูงสุดได้ถึง84งวดหรือ6ปีกันไปเลยนะคุณลูกค้าจ๋าเห็นไหมบอกเลยว่ารถเราสวยและสวยจริงๆนะไม่มีเครดิตถามว่าดาว90 บาทได้ไหมบอกสำหรับคันนี้ไม่มีเครดิตดาว90 บาทได้เหมือนกันนะคุณลูกค้าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมฝากชื่อเบอร์โทรแล้วมาสิถ้าไม่ฝากชื่อเบอร์โทรมาคุณก็จะได้พลาดคันนี้ไปเลยนะบอกเลยว่ารถสวยจริงๆรถสวยมากราคานี้แล้วค่างวดขนาดนี้อยากซื้อสดก็ซื้อไปซิหรืออยากจะผ่อนก็ผ่อนได้เหมือนกันเราผ่อนกันยาวๆกันไปเลยหรือผ่อนกันสบายๆกันที่ 6,000 กว่าบาทนั่นเองนะคุณลูกค้าจ้าหาที่ไหนไม่ได้แล้วต้องที่นี่ที่เดียวหนึ่งเดียวที่นี่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเบาเสียงไม่ทันเลยทีเดียวนะจ๊ะพี่โอต้องใช้ไมค์แต่ไม่ต้องใช้ไมค์เสียงนะจะส่งไปถึงไมค์เลยทีเดียวทีมงานเซลล์ของเราไม่ได้มีแค่แนนและพี่สมโอนะคะมีทีมงานเซลล์รอให้บริการอีกหลายคนเลยอาจจะเห็นตอนผ่านไลฟ์สดใช่เห็นในไลฟ์สดเป็นยังไงมาหาเราก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะใช่ค่ะเจอไลฟ์สดเฮ้ยน้องรัวบอกมาหาเนตตี้เลยมาบอกว่าอะไรมาหาเนตตี้แล้วจะดูแลด้วยความเป็นกันเองอย่างนี้เลยนะจ๊ะมันโอ้โหคนดู25 คนแล้วขอสัก30 คนได้ไหมเดี๋ยวจะเด้าให้ดูเต้นให้ดูอยากจะเต้นให้ดู17 คนแล้วแบบเดียวเขาไม่ดูเขาบอกจะเต้นให้ดูคนดูหายเลยคันนี้ถามว่าสวยยังไงย้ำแล้วย้ำอีกว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่พี่โอ320,000เท่านั้นเองคุณขาราคา320,000เองคุณขาคุณจะไม่ซื้อได้อย่างไรไม่ต้องมีไมค์เป็นคนเสียงดังปังดังทุกอย่างเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะทำอะไรก็เสียงดังนะแห่ตากล้องยืนขำดีนะใส่ไม้กันสั่นคุณลูกค้าจะไม่มีใครคอมเมนต์อะไรเราจะโบกมือลาแล้วนะตอนนี้ฝนเริ่มฟ้าครึ้มฝนขำๆนักเรียนรอดอขอบึงผลงานเพลงกดดังๆให้คุณลูกค้าบอกว่าเครื่องเสียงตึบแค่ไหนนะคะแล้วรถดีแค่ไหนอยากจะฟังเสียงเครื่องเสียงตึบ
รถเรานะคะอยู่ที่อำเภอพนมสารคามนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะคุณลูกค้าจ๋าใครที่แวะผ่านไปผ่านมาสำหรับวันหยุดของใครหลายๆคนไม่รู้จะไปไหนก็ดูไลฟ์สดนี่เฮ้ยอยากจะมาดูรถของจริงที่นี่มาที่นี่นะคะเราเปิดบริการทุกวันค่ะพรุ่งนี้เราก็เปิดทุกวันนะจ๊ะเราเปิดทำการตั้งแต่8 โมงจนถึง17:30 นาทีนะคะหรือลูกค้าอยากจะมาดูเรทเวลานอกจากเวลานั้นถามว่าดูได้ไหมดูได้เหมือนกันนะคะแต่อย่าดูมืดไปบางทีรูปหัวของเซลล์ก็อาจจะดูแลกันไม่ทั่วถึงนะบางทีรูปหัวของเซลล์ก็อาจจะแบบเป็นห่วงนะกลับบ้านดึกไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่ถ้าจะดูนอกเวลาก็ดูได้นะคะคือลูกค้าจ๋าที่เต็นท์ของเรานะคะโปรโมชั่นของเรานะไม่ว่าจะเป็นค่าจัดเข้าโอนฟรีน้ำมันเต็มถังกล้องติดหน้ารถหรือรับประกันหลังการขายกันไปเลย6 เดือน 5,000 กิโลและยังมีกล้องติดอะไรนะน้ำมันเต็มถังให้อีกด้วยนะคุณลูกค้าจ๋าสนใจนะคะอย่างที่บอกนะฝากชื่อและเบอร์โทรเลยนะคะรถเราเยอะจริงๆรถใหม่คันนี้อันนี้รถเพิ่งจะเสร็จนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะคันนี้นะกับนิสสันโนตนะบอกเลยว่าสีแดงฉูดฉาดมากๆฉูดฉาดแค่ไหนอยากจะรู้ไหมอยากจะชมไหมบอกเลยว่ารถสวยมากๆเลยนะกับนิสสันโนตเมื่อกี้นี้นะคะเดี๋ยวรอรถเสร็จก่อนนะรถใกล้จะเสร็จแล้วพอดีช่างเอาไปเติมน้ำมันมาให้เต็มถังเปียกๆกันไปเลยนะคะก็บอกเลยว่าที่เต็นท์เรานะคะมีรถให้ท่านเลือกมากมายเลยสนใจเป็นคันไหนสนใจเป็นรุ่นไหนสนใจเป็นยี่ห้อไหนฝากชื่อและเบอร์โทรมาสิหรือว่าไม่สะดวกฝากชื่อและเบอร์โทรในไลฟ์สดนี้ฝากชื่อเบอร์โทรในทักแชทแอดไลน์มาก็ได้นะคะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้โอ้โหเห็นไหมความงามของเธอโดดเด่นช่างเหลือเกินสีแดงสดใสเรื่อมราจริงๆนะสวยมากๆเลยนะคุณลูกค้าแบบเพิ่งจะขัดสีมาเสร็จใหม่วิ่งวับเลยจริงๆขัดเงามาแบบสวยมากๆเลยนะคุณลูกค้าสนใจอย่างที่บอกเนาะฝากชื่อและเบอร์โทรไว้สำหรับวันนี้ปักต้นโอและ Nasty คนเดิมเพิ่มเติมไม่มีสาระ นะคะคนบ้าขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ